จอคอมเมนต์ชาวต่างชาติผมได้ไปอ่านบทความต่างชาติมาน่าสนใจเลยแปลมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันลองไปฟังกันดูครับประเทศใดมีความสมบูรณ์ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมากกว่าไทยเวียดนามหรืออินโดนีเซียในความคิดของฉันความร่ำรวยทางประวัติศาสตร์คือเวียดนามและวัฒนธรรมที่ร่ำรวยยิ่งขึ้นคืออินโดนีเซียเวียดนามมีบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ครอบคลุมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในบรรดาประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดโดยเรียนรู้จากแบบจำลองของจีนในการลงรายละเอียดอย่างพิถีพิถันในทุกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์แม้ว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อื่นๆจะมีประเทศที่มีอำนาจเท่าเทียมกันหรือไม่ได้มีอำนาจมากกว่าในอดีตแต่ก็มีจุดว่างในบันทึกทางประวัติศาสตร์เพราะพวกเขาไม่มีวัฒนธรรมในการเขียนประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการเช่นเวียดนามสิ่งนี้ทำให้ประวัติศาสตร์เวียดนามร่ำรวยที่สุดในแง่ของประวัติศาสตร์การเขียนที่ต่อเนื่องอย่างไรก็ตามอินโดนีเซียมีวัฒนธรรมที่ร่ำรวยที่สุดเนื่องจากมีขนาดและความหลากหลายด้วยประเทศที่ทอดยาวไปทั่วรัสเซียและได้รับการยอมรับจากกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมือง 1,331 กลุ่มจึงเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและชาติพันธุ์มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแง่ของวัฒนธรรมคุณไม่สามารถเอาชนะสิ่งที่มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นได้สำหรับประเทศไทยพวกเขามีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากแต่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ครอบคลุมเท่าเมื่อเทียบกับเวียดนามพวกเขามีวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์และมั่งคั่งแต่มีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดที่แท้จริงของอินโดนีเซียก็จบไปแล้วกับบทความที่ผมได้แปลมาให้ฟังกันครับจากบทความนี้ได้มีคอมเมนต์เยอะเลยครับผมได้แปลมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันเราลองไปฟังกันครับคอมเมนต์แรกประเทศใดมีความสมบูรณ์ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมากกว่าไทยเวียดนามหรืออินโดนีเซียแต่ละประเทศมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ประเทศไทยขึ้นชื่อในเรื่องวัดโบราณและเทศกาลที่มีชีวิตชีวาเวียดนามมีการผสมผสานระหว่างลัทธิขงจื้อและอิทธิพลของอาณานิคมฝรั่งเศสในขณะที่อินโดนีเซียมีประเพณีที่หลากหลายทั่วทั้งหมู่เกาะอันกว้างใหญ่ความร่ำรวยในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเป็นเรื่องส่วนตัวดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับความสนใจเฉพาะของคุณคอมเมนต์ต่อไปฉันเป็นคนอินโดนีเซียมีลำดับวงตระกูลย้อนกลับไปถึงกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของอาณาจักรมัชฌปาหิตซึ่งแต่งงานกับหญิงสูงศักดิ์เชื้อสายจีนฮุยจากราชวงศ์จากนั้นลูกชายของเธอก็กลายเป็นอาณาจักรมุสลิมเด็กแห่งแรกจากนั้นลูกหลานหญิงของเขาแต่งงานกับชายผู้สูงศักดิ์ที่มีเชื้อสายมาจากไปจนถึงผู้ปกครองชาวจีนมุสลิมในสมัยราชวงศ์หมิงซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนามฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนมันน่าสนใจจริงๆฉันเห็นซีรีส์จีนสมัยราชวงศ์หมิงและกองเรือขนาดใหญ่ของเจิ้งเหอที่ไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกกล่าวถึงและกองเรือลำหนึ่งได้นำบรรพบุรุษของฉันมาสู่ประเทศอินโดนีเซียที่สวยงามแห่งนี้คอมเมนต์ต่อไปโลกรู้ดีมรดกที่มีความหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ที่สุดและอินโดนีเซียเป็นศูนย์กลางของโลกไม่มีใครเอาชนะได้เวียดนามก็มีคุณภาพดีเหมือนกันแต่เล็กเกินไปและประเทศไทยไม่ประเทศนั้นมีเพียงวัฒนธรรมเดียวคอมเมนต์ต่อไปไทยเวียดนามและอินโดนีเซียมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยาวนานทำให้ยากต่อการตัดสินว่าประเทศใดร่ำรวยกว่าการประเมินมักขึ้นอยู่กับความสนใจและมุมมองส่วนบุคคลประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องวัดโบราณเมืองประวัติศาสตร์เช่นอยุธยาและการผสมผสานวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนาอาหารไทยการเต้นรำแบบดั้งเดิมและเทศกาลมีส่วนทำให้วัฒนธรรมของประเทศอุดมสมบูรณ์อินโดนีเซียประกอบด้วยหมู่เกาะที่หลากหลายจึงมีวัฒนธรรมอันอุดมสมบูรณ์ที่ได้รับอิทธิพลจากอาณาจักรฮินดูพุทธสุลต่านอิสลามและการล่าอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์วัฒนธรรมฮินดูอันเป็นเอกลักษณ์ของบาลีศิลปะผ้าบาติกแบบดั้งเดิมและประเพณีของชนเผ่าที่หลากหลายมีส่วนช่วยให้อินโดนีเซียมีความมั่งคั่งทางวัฒนธรรมเวียดนามนำเสนอประวัติศาสตร์ที่หล่อหลอมโดยราชวงศ์การล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสและสงครามเวียดนามวัฒนธรรมมีความหลากหลายโดยได้รับอิทธิพลจากลัทธิขงจื้อลัทธิเต๋าและพุทธศาสนาอาหารเวียดนามดนตรีพื้นเมืองและหุ่นกระบอกน้ำเป็นองค์ประกอบทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นคอมเมนต์ต่อไปคนเวียดนามพวกเขามีความสุขและหัวเราะเหมือนคนอินโดนีเซียแต่มีหน้าตาแบบจีนคอมเมนต์ต่อไปเวียดนามมีภูมิหลังประวัติศาสตร์ฮินดูเหมือนอินโดนีเซียหรือไทยหรือไม่
ก็มีคนมาตอบเมนนี้เวียดนามพิชิตรัฐฮินดูอย่างจำปาดังนั้นนั่นอาจเป็นความเชื่อมโยงกันแต่นอกเหนือจากนั้นไม่เว้นแต่คุณจะนับเทพฮินดูหลายองค์ที่ซึมซับเข้าสู่ศาสนาพุทธซึ่งต่อมาได้เผยแพร่ไปยังเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปแต่ละประเทศเหล่านี้ไทยเวียดนามและอินโดนีเซียมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาประเทศไทยซึ่งมีอาณาจักรโบราณวัดอันงดงามเช่นวัดโพธิ์และวัดอรุณและศิลปะแบบดั้งเดิมเช่นการนวดแผนไทยและมวยไทยนำเสนอมรดกทางวัฒนธรรมที่ฝังลึกในชีวิตประจำวันประวัติศาสตร์ของเวียดนามโดดเด่นด้วยความสามารถในการฟื้นตัวจากการล่าอาณานิคมและสงครามซึ่งสะท้อนให้เห็นในแหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโกเช่นอ่าวฮาลองและป้อมปราการหลวงทางหลวงอินโดนีเซียซึ่งมีหมู่เกาะที่หลากหลายนำเสนอการผสมผสานของประเพณีพื้นเมืองอิทธิพลของศาสนาฮินดูพุทธในสถานที่ต่างๆเช่นวัดบูโรพุทโธและพรหมบานันและมรดกของศาสนาอิสลามแม้ว่าแต่ละประเทศจะมีสมบัติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่สถานที่ทางประวัติศาสตร์แนวทางปฏิบัติทางวัฒนธรรมและการแสดงออกทางศิลปะของไทยได้ดึงดูดจินตนาการของโลกทำให้มีความโดดเด่นในฐานะแหล่งเก็บข้อมูลประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษคอมเมนต์ต่อไปประเทศไทยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวกับตัวอักษรและสิ่งต่างๆโดยไม่ต้องตกเป็นอาณานิคมประเทศไทยมีเอกลักษณ์และน่าสนใจยิ่งขึ้นคอมเมนต์ต่อไปประเทศไทยซึ่งเดิมชื่อสยามมีประวัติศาสตร์อันยาวนานย้อนกลับไปถึงอารยธรรมโบราณเช่นอาณาจักรทวารวดีศรีวิชัยและเขมรมีชื่อเสียงในด้านวัดอันงดงามเทศกาลที่มีชีวิตชีวาและอาหารที่โดดเด่นตลอดจนอิทธิพลที่แข็งแกร่งจากพุทธศาสนานิกายเถรวาทคอมเมนต์ต่อไปอินโดนีเซียเป็นหมู่เกาะที่กว้างใหญ่ประกอบด้วยเกาะมากกว่า 17,000 เกาะเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมและภาษาอันอุดมสมบูรณ์ความหลากหลายนี้เป็นผลมาจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของการอพยพและการมีปฏิสัมพันธ์กับอารยธรรมอื่นๆอิทธิพลที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งต่อวัฒนธรรมและภาษาอินโดนีเซียคือมรดกออสโตรนีเซียนคอมเมนต์ต่อไปไม่ทั้งสามประเทศมีวัฒนธรรมที่ได้มาจากกัมพูชาทั้งทางตรงและทางอ้อมก่อนหน้านี้พวกเขาเคยอยู่ภายใต้การปกครองและอิทธิพลของกัมพูชาในเอเชียนอกเหนือจากจีนทุกประเทศที่มีอิทธิพลต่อประเทศอื่นคือกัมพูชาคอมเมนต์ต่อไปประเทศไทยเวียดนามและอินโดนีเซียต่างก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาทำให้เป็นเรื่องยากที่จะประกาศว่าประเทศใดประเทศหนึ่งมีความร่ำรวยยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนประเทศไทยซึ่งมักเรียกกันว่าดินแดนแห่งรอยยิ้มมีมรดกทางวัฒนธรรมอันลึกซึ้งที่ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนาสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศเช่นเมืองโบราณอย่างอยุธยาและสุโขทัยจัดแสดงสถาปัตยกรรมและศิลปะที่น่าประทับใจเทศกาลวัฒนธรรมของไทยเช่นสงกรานต์และลอยกระทงเน้นย้ำถึงประเพณีของชาติคอมเมนต์ต่อไปในแง่ของวัฒนธรรมอินโดนีเซียมีพรหมที่หลากหลายและอุดมสมบูรณ์เนื่องจากมีกลุ่มชาติพันธุ์ภาษาและประเพณีมากมายประเทศนี้ขึ้นชื่อเรื่องรูปแบบศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ดนตรีการเต้นรำและอาหารซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลต่างๆจากภูมิศาสตร์หมู่เกาะและปฏิสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้านแม้ว่าประเทศไทยและเวียดนามจะมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เข้มแข็งแต่ความลึกและความหลากหลายของวัฒนธรรมของอินโดนีเซียทำให้มีความโดดเด่นในการเปรียบเทียบนี้คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามมีมรดกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยาวนานเป็นของตนเองเป็นเวลากว่า 1,000 ปีที่เวียดนามอยู่ภายใต้การปกครองของระบบศักดินาของจีนดังนั้นจึงไม่ถูกต้องที่จะกล่าวว่าเวียดนามเลียนแบบประวัติศาสตร์จีนอย่างพิถีพิถันเรามีประวัติศาสตร์และลักษณะทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปฉันไม่รู้เกี่ยวกับความร่ำรวยทางประวัติศาสตร์ของเวียดนามแต่เวียดนามมีราชินีที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นจบไปแล้วกับคอมเมนต์ที่ผมแปลมาให้ฟังฝากพี่เพื่อนกดติดตามกดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยกับคอมเมนต์แปลด้วยโปรแกรมแปลภาษาผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้สวัสดีครับ